เมืองแฮริงเกนในภาคกลางของเยอรมนีนะครับเป็นที่ตั้งของกองโซเดียมคลอไรด์หรือที่เรารู้จักก็คือเกลือแกงครับกองอยู่ตรงนั้นอย่างจำนวนมากจนได้ชื่อว่ามอนเตกาลีครับหรือภูเขาเกลือเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้นกำเนิดของมอนเตกาลีเนี่ยนะครับเราคงต้องย้อนกลับไปในปี 1976 ครับเมื่อเกลือโพแทชเริ่มถูกสกัดจากเหมืองรอบๆเมืองเฮสเซนซึ่งในสมัยนั้นนะครับโพแทชเนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อเอามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นสบู่หรือไม่ก็แก้วแต่ปัจจุบันครับโพแทชเป็นส่วนประกอบสำคัญในปุ๋ยยางสังเคราะห์และในแม้แต่ยาบางชนิดด้วยครับดังนั้นการสกัดจึงมีความเข้มข้นมากขึ้นในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับปัญหาของโพแทชเนี่ยก็คือการขุดจะทำให้เกิดโซเดียมคลอไรด์จำนวนมากเป็นผลพลอยได้ออกมาดังนั้นมันก็ต้องมีที่สำหรับจัดเก็บถูกไหมครับและบริษัทที่ดำเนินการเหมืองก็เริ่มทิ้งเกลือทั้งหมดนี้ห่างจากแฮริงเกนเพียงไม่กี่ไมล์เท่านั้นครับและในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นการทิ้งเกลือแบบนี้มันก็ได้กลายเป็นทำให้บริษัทเนี่ยได้สร้างภูเขาเกลือขนาดใหญ่ชื่อมอนเตกาลีหรือการีมันจาโรขึ้นมาโดยปริยายเลยครับในปี 2017 ครับมอนเตกาลีนั้นตั้งอยู่ที่ความสูง 530 เมตรหรือ 1,740 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลและครอบคลุมพื้นที่กว่า 100 เฮกตาร์ดังนั้นการเรียกภูเขานี้ว่าภูเขาเทียมมันก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงหรอกครับมันสามารถมองเห็นได้จากทุกที่ในแฮริงเกนหรือแม้แต่ในการขับรถผ่านมอเตอร์เวย์ก็ตามตรงภูเขานี้ครับมันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วด้วยและมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผู้คนสามารถที่จะจ่ายเงินเพื่อขึ้นไปยืนที่ภูเขาเกลือขนาดยักษ์แห่งนี้ได้ด้วยพร้อมกับการเดินทางมากับไกด์ทัวร์และการขึ้นไปบนยอดเขาโดยเฉลี่ยใช้เวลาประมาณ15นาทีและที่ราบสูงบนยอดเขาขนาด23เฮกตาร์นะครับสามารถมองเห็นวิวหุบเขาทั้งหมดแม่น้ำแล้วก็ผืนป่าเลยทีเดียวครับแม้ว่าจะไม่มีการคำนวณปริมาณภูเขาเกลืออย่างเป็นทางการนะครับแต่แหล่งที่มาส่วนใหญ่ที่ตรวจสอบเนี่ยระบุว่ามวลในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ236ล้านตันมันครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล114สนามครับและหนักเท่ากับหอไอเฟล 23,600 แห่งเลยที่สำคัญคือปริมาณเกลือที่จะถูกนำมาทิ้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ 1,000 ตันครับผ่านสายพานลำเลียงยาว 1.5 กิโลเมตรดังนั้นภูเขานี้จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากถึง 7.2 ล้านตันต่อปีภูเขาเกลือขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในใจกลางเยอรมนีใกล้กับป่าไม้และก็ผืนน้ำทำให้เกิดคำถามด้านสิ่งแวดล้อมบางอย่างครับการวิจัยพบว่ากองเกลือที่เพิ่มขึ้นซึ่งก่อให้เกิดน้ำเกลือจำนวนมากส่งผลให้แม่น้ำแถวนั้นมีความเค็มน้ำใต้ดินก็เค็มเหมือนกันและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง 60-100 สายพันธุ์ที่เคยอยู่ในแถวนี้เหลือเพียง3ชนิดเท่านั้นเองด้วยทั้งหมดนี้นะครับมันก็พอที่จะอธิบายได้ว่ามันเป็นภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมครับแต่อุตสาหกรรมโพแทชมีขนาดใหญ่มากในภูมิภาคนี้โดยมีการจ้างงานหลายพันตำแหน่งดังนั้นการปิดการผลิตจึงไม่ใช่ทางเลือกสำหรับบริษัทกาลีแอนด์เซาส์ซึ่งเป็นบริษัทที่ดำเนินการเหมืองมีการได้รับการขยายใบอนุญาตทำเหมืองไปจนถึงปี 2060 แถมยังมีคำขอขยายภูเขามอนเตกาลีนี้อีก 25 เฮกตาร์ที่ได้รับอนุมัติเมื่อปี 2020 อีกด้วยครับและที่น่าสนใจก็คือมอนเตกาลีเนี่ยเป็นแหล่งทิ้งเกลือที่ใหญ่ที่สุดและต่อมาก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งเทือกเขาขาวโพลนสุดท้ายแล้วนะครับการได้อะไรมาบางอย่างของเมืองนี้มันก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างมาเหมือนกันคุ้มค่าหรือไม่ตรงนี้คุณผู้ชมก็ลองตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับมาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ